ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้นะครับจะพามาเปลี่ยนเจ้าตัวหน้าเลนตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นกรอบของไฟหลีล้อไฟเลี้ยวมั้งผมจำไม่ผิดนะปกติมันจะเป็นสีส้มนะครับพอดีผมสั่งเป็นสีขาวมาอันนี้นี่นะก็เขาจะบอกว่าเป็นของเลนไฟในกันชนมังกรทองนะครับไม่รู้ว่าจะใส่กันได้ไหมนะแต่ผมว่าน่าจะได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับไปครับจากถอดออกมาได้นะครับก็ประมาณนี้ลองเอามาเทียบกันดูนะครับผิวเผินก็ใช้ได้นะครับนี่นะก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้เอาตัวใหม่นะใส่เข้าไปเลยแต่ก่อนใส่นะครับ ผมแนะนำนะว่าให้ลองทาบดูก่อนได้ไหมแต่จริงๆมันก็ต้องใส่อยู่แล้วล่ะครับนี่นะนี่นะได้พอดีก็หลังจากทดลองเปิดไฟก่อนนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เปิดไฟให้ดูต่อไปนะครับก็ประกอบกับคืนได้เลยนี่นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับไปครับนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะผมเปลี่ยนไป2ข้างแล้วนะครับจากสีส้มนะแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับแล้วก็พอดีว่าเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับด้วยความที่ว่าของใหม่นะครับเขาจะมีสกรูมาให้นะครับนี่นะแต่เนื่องด้วยว่าความยาวของมันนะครับมันไม่ถึงผมก็เลยใช้ของเดิมนะน็อตของเดิมก็จะสังเกตว่าหัวมันเป็นสนิมนะก็คือของเดิมนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับประมาณนี้สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีขาวก็ลองหาซื้อดูนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนก็ไม่ยากถอดสกรู2ตัวออกนะครับมันก็จะหลุดออกมาทั้งยวงเลยประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะคลิปหน้าเดี๋ยวทำอะไรก็รอติดตามกันครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ